มาร้านเอเชียที่เยอรมันนะคะ เจอหน่อไม้กิโลละ8ฝุ่นนี่เป็นแบบนี้หน่อไม้สดนะจ๊ะเลิศเนาะแต่พอดีท้ายสวนกำลังออกก็เลยไม่ซื้อสนนราคาที่กิโลละ8จ้ะ